แค่สองลูกเองเหรอเนี่ยมันคงไม่พอเรากินหรอกมั้งเดี๋ยวเก็บสักลูกดีกว่าแม่นะแม่บอกให้ซื้อมะม่วงให้ผมกินตั้งหลายครั้งแล้วแต่แม่ก็ไม่ยอมซื้อให้กินเอ๊ะนี่มันต้นมะม่วงนี่นะอ๋อเราต้องใช้วิธีนี้ถึงจะได้กินมะม่วงเอ๊ะมะม่วงอยู่ไหนนะไม่เห็นมีสักลูกเลยไม่เห็นมะม่วงสักลูกเลยนี่มันต้นมะม่วงหรือต้นไม้อะเฮ้ยนั่นมันลูกมะม่วงนี่นะเอ้ามะม่วงเน่ามันกินไม่ได้นี่นะเฮ้ยบ้านหลังนู้นมีต้นมะม่วงด้วยโอ้โหลูกใหญ่ซะด้วยเสร็จแล้วนั่นแหละมะม่วงเน่าก็ทิ้งไปไปดีกว่าโอ้มะม่วงลูกใหญ่ใหญ่ดกก็ดกขอสักหน่อยละกันเจ้าของบ้านคงไม่รู้หรอกแค่สองลูกเองเหรอเนี่ยมันคงไม่พอเรากินหรอกมั้งเดี๋ยวเก็บสักลูกดีกว่าอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนได้ไปแล้ว3ลูกเดี๋ยวไปจิ้มกับน้ำพริกน้ำปลาหวานดีกว่าชีวิตช่างมีความสุขจริงๆให้ถึงบ้านสักทีวันนี้ไปเก็บผักไซยงเต้มาขายก็ได้ตั้งหลายตังค์แถมยังเหลืออีกตั้งเยอะแน่เดี๋ยวเอาไปผัดให้ลูกกินดีกว่ากลับมาเหนื่อยเอ๊ฟ้ามันไปไหนนี่เจ้าลูกคนนี้นี่หายหัวไปอีกละแม่กลับมาบ้านเหนื่อยก็เหนื่อยแทนที่จะหาน้ำหาท่าให้แม่กินแม่ครับผมปอกมะม่วงให้หน่อยครับลูกไปเอามะม่วงจากไหนมาก็ผมไปซื้อมาไงครับแม่จะซื้อได้ยังไงล่ะก็เมื่อเช้าอ่ะแม่ไม่ได้เอาเงินให้ลูกเลยนะเออผมเอาเงินในกระปุกไปซื้อครับแม่เอาเงินในกระปุกได้ยังไงล่ะลูกก็เมื่อวานอ่ะเราเพิ่งเอาไปฝากธนาคารเองนะบอกความจริงแม่มาเลยนะว่าลูกอ่ะไปเอามะม่วงมาจากไหนผมบอกความจริงก็ได้ครับผมไปเด็ดมะม่วงบ้านหลังนู้นมาครับไปเด็ดมะม่วงเขามาแบบนี้ลูกขอเขาหรือยังผมไม่ได้ขอครับแม่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ครับผมก็เลยเด็ดมาเลยครับทำไมลูกทำแบบนี้ล่ะแม่ไม่เคยสอนให้ลูกไปขโมยเขากินเลยนะก็แม่ครับไม่ยอมซื้อมะม่วงให้ผมกินผมรอมาหลายวันแล้วผมบอกแม่หลายครั้งแล้วแม่ก็ไม่ยอมซื้อให้ผมกินอยู่ดีครับก็วันนี้แม่ตั้งใจว่าถ้าขายผักแล้วได้เงินแม่จะพาลูกไปตลาดซื้อมะม่วงกินกันแต่ดันลูกมาทำอย่างนี้ซะก่อนเอาอย่างนี้ละกันลูกผมอะไปเอาถุงมาใส่ผักแล้วก็ใส่มะม่วงแล้วเราอะไปขอโทษเจ้าของบ้านด้วยกันโอเคไหมครับผมไปเลยลูกวันหลังอะลูกอย่าทำแบบนี้อีกนะถ้าอยากกินอะต้องบอกแม่เข้าใจไหมครับผมแต่เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของบ้านกันครับแม่ครับนี่แหละครับหลังนี้แหละครับแม่จริงเหรอจริงครับโอเคป่ะครับพอดีว่าลูกชายนะคะมาขโมยมะม่วงบ้านนี้อะค่ะก็เลยว่าจะเอามะม่วงมาคืนค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะเก็บไว้กินละค่ะเพราะว่ามะม่วงที่นี่มีเยอะแล้วค่ะเอ้าเหรอคะโอ้ยเกรงใจค่ะงั้นขอตอบแทนด้วยผักได้ไหมคะนี่เป็นผักปลอดสารพิษที่สวนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะที่ไม่โกรธกันอ๋อไม่เป็นไรค่ะแปรลูกกลับบ้านเอ้าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปลูกขอโทษเจ้าของบ้านเขาสิลูกขอโทษค่ะอ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะวันหลังก็ขอได้นะคะไม่ต้องขโมยมาของบ้านเลยลูกขอบคุณนะคะกลับบ้านลูก